ปรบมือสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของ The Standard Pop นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Pop Live ในวันนี้ขออนุญาตแจ้งล่วงหน้านะครับวันนี้เป็นการบันทึกเทปล่วงหน้านะครับและครั้งนี้เรามากับนักแสดงผู้ชายเยอะจังเลยอะ ชอบใจมีปกติเสียงไม่ได้เล็กขนาดนี้ หรอเสียงหนูเล็กไปเหรอเอล15แล้วเมื่อกี้15ซึ่งวันนี้เราได้6นักแสดงนะฮะจากซีรีส์ Kintosh The Series นะครับที่เขาจะออนแอร์คืนนี้ตอน 5 ทุ่มเป็นครั้งแรกทางช่องวัน 31 ด้วยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอต้อนรับเขาเลยครับขอต้อนรับครับ6นักแสดงจาก Kintosh The Series ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งเนาะพี่เทนกันเก่งมากแบบว่าแบบเมื่อกี้คุยกันสนุกมากเลยพอเข้ารายการปุ๊บเปลี่ยนโหมดนักแสดงเมื่อกี้อัดตอนที่แบบคุยก่อนเข้ารายการไปได้ตอนหนึ่งแล้วได้เทปหนึ่งก็จริงๆก็อัดไว้เอางี้เดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตัวเองกันก่อนเดี๋ยวครับครับผมไมค์ภาคภูมิครับรับบทเป็นคินในเรื่องครับเย้คุณคินสวัสดีครับผมอโปณัฐวินครับรับบทเป็นพอชครับผมเย้คุณพอจ้าสวัสดีครับชื่อบิวจักรพันธ์พุทธาครับรับบทเป็นพีทครับเย้สวัสดีครับวิชภาสเมติกุลครับชื่อเล่นชื่อไบเบิลครับรับบทเป็นเวกัสสวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมรับบทเป็นคิมหันธีรปัญญากูลครับลุ้นอยู่เมื่อกี้เขารับไม่ไปเขาจะร้องเพลงไหมโอเคครับบาโค้ดครับสวัสดีครับผมบาโค้ดตินสิทธิ์อิสระพงษ์พรรับบทเป็นปอร์เช่พิชยากิติสวัสดิ์ครับผมต้องบอกว่าเป็นด้วยครับเนี่ยปัญญดมากต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยแฟนๆคุณน่าจะติดตามกันอยู่เยอะมากและคืนนี้จะออนเป็นตอนแรกด้วยนะฮะน่าตื่นเต้นเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบจันลงคือฉันสารภาพว่ารอคอยมาตั้งแต่ตอนที่เป็นไพลอตแล้วพอจะได้ออนจริงๆเลยก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยในฐานะแฟนๆที่อยากดูซีรีส์ด้วยนะครับผมโอเคครับเราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าทีนี้เราไปดูคอมเมนต์จากในตัวอย่างมาแล้วนอกจากความว่าจันโลความชุดชูใจอะไรต่างๆครับแฟนคลับมีพวกแบบยาดมทิชชู่ยาดมแล้วหนึ่งเต็มอะไรอีกต้องเต็มทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเอลิเมนต์แบบที่แฟนคลับรู้สึกเหมือนกันเพราะนั้นเราลองแชร์ในฐานะนักแสดงครับว่าเรามีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ยาดมอยากได้ทิชชู่อยากได้แบบอะไรบางอย่างที่เราต้องเตรียมตัวมันเอาไว้ลองเล่าให้ฟังจริงๆต้องบอกว่าเหนือกว่ายาดมและทิชชู่เนี่ยอาจจะต้องถังออกซิเจนด้วยอันนี้อาจจะนึกว่าเป็นเรื่องล้อเล่นแต่เป็นเรื่องจริงยังไงฮะบิวเล่าให้ฟังทีโอ้โหผมไม่ใช้ถังออกซิเจนนะผมใช้ยาดมแล้วก็ถุงพลาสติกถุงพลาสติกไปทำอะไรฮะเอาไว้อ้วกออกมาครับเพราะว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยออกกำลังกายหนักขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าเรื่องเราเนี่ยมีแอคชั่นด้วยการฝึกซ้อมก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับแล้วมันค่อนข้างหนักสำหรับตัวบิวเองด้วยมันก็นั่นแหละครับต้องมีอาการอาเจียนออกมาเป็นปกติใช้คำว่าปกติเลยเหรอกำลังจะบอกว่ามันไม่ปกติโอ้ยแต่งั้นแปลว่าแฟนๆที่ได้ดูเขาต้องเตรียมยาดมแล้วก็ถุงพลาสติกด้วยเพราะว่าเขาจะไปขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ไปพร้อมกับพวกเราจบดีเมื่อกี้ของบิวเป็นเตรียมถุงพลาสติกครับมีใครเตรียมอีกบ้างไหมมีใครอยากพูดประเด็นถังออกซิเจนไหมมีใครได้ใช้มาสุดท้ายแล้วดมเลยดมประเด็นถังออกซิเจนเนี่ยคือโปคิดว่าแฟนๆที่ได้ดูอ่ะเขาก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยซีนนี้มันเกิดขึ้นได้เหรออันนี้มันทำในหนังได้เหรอหรือแบบว่าโหซีนนี้มันเกิดได้เหรอหรือว่าจู่ๆที่แบบโหกำลังซึ้งเลยอาจจะพลิกเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าเล่าคือสปอยแล้วต้องรอดูคืนนี้ว่าเป็นยังไงโอเคขอถังออกซิเจน1ค่ะไม่ใช่คืนนี้นะขอตอนนี้เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นครับเตรียมทิชชู่ดีกว่าโมเมนต์เตรียมทิชชู่ฮะทิชชู่มันอาจจะหมายความว่ามันมีตอนไหนไหมฮะร้องไห้มันซึ้งมันยากทรมานจนแบบมันต้องเช็ดน้ำตาเลยตอนเลยครับผมจริงๆรู้สึกว่ามันมีหลายโมเมนต์ด้วยซีรีส์เรื่องนี้มันมีทุกรสจริงๆแล้วเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบดราม่าจริงๆอะไรเงี้ยมันดราม่าของชีวิตจริงอะที่มันเกิดขึ้นเทียบเคียงกับชีวิตเราได้อะไรเงี้ยก็มีหลายๆโมเมนต์เลยใช่ไหมครับใช่ครับซึ่งทิชชู่เนี่ยไม่ใช่ซับน้ำตาอย่างเดียวมีซับเหงื่อด้วยเพราะว่าแบบทุกครั้งทุกซีนที่ไปเล่นก็คือต้องเพื่อความแบบว่ามีเสียงที่แบบต้องเก็บมันก็เลยที่จะต้องปิดแอร์โปรดักชั่นใหญ่มากเลยนะแต่ร้อนซึ่ง
ผมก็ตื่นเต้นด้วยไปในตัวมันทำให้แบบเหงื่อไหลทะลักออกมา คือแปลว่าแฟนๆ ต้องได้รับความรู้สึกร้อนนั้นของบาร์โค้ดไปด้วย ก็อยากให้ทุกคนปิดแอร์ดูคินพอดกันนะครับ มันต้องบิวขนาดนั้นเลยเหรอ ขอบคุณทีเดียว ไม่แล้วคือไม่ใช่อะไรนะคือตอนแรกที่เห็นนักแสดงแล้วเวลาเขาแบบโอ้ยไปรูปโปรโมทอ่ะฉันนึกว่าเขาจะคีบคู่กว่านี้หน่อยนึงเขาเป็นคนตลก คือจริงๆ แล้วอาจจะเห็นว่าคินพอสคือซีรีส์มาเฟียที่แบบบิดแล้วก็แบบว่าแบบเฮ้ยโหดๆดาว จริง ๆ แล้วจุดเด่นของเราอ่ะคือในแง่ของคอมเมดี้เพราะว่าเหมือน ขายฮาไม่ขายหล่อ ใช่ คือต้องไปดูว่าแบบว่าเฮ้ยเห็นเฮ้ยอันนั้นขำรอเลย เชื่อใจขำสปอยมากขำสปอยหนึ่ง คือเห็นพี่ไมค์แบบคลิปคูลอย่างเงี้ยใครไปรู้ว่าเฮ้ยเขาตลกได้ขนาดนี้เลยเหรอเขาน่ารักได้ขนาดนี้เลยเหรอไหนลองเล่าให้แฟนๆฟังซิว่า นอกจากเตรียมทิชชู่ขำรออีกแล้ว ไหนนอกจากเตรียมทิชชู่เตรียมถังออกซิเจนเตรียมถุงพลาสติก แล้วก็เตรียมยาดมแล้วอ่ะแฟนๆที่ได้ดูพี่อ่ะเขาต้องเตรียมอะไรอีก ต้องเตรียมตัดเล็บครับ ทำไม ตัดเล็บก่อนดูไม่งั้นจิกแขนเตียงเลือด10แน่ๆ นี่บางคนเขาทวงเครดิตเลยนะ ตัดเล็บของเขาเนี่ย ต้องขึ้นชื่อเขาด้วยนะ งั้นเตรียมตะไบด้วยตะไบ มันจากไหน เฮ้ยอันนี้ดีมีเตรียมอะไรอีกไหมคนดูต้องเตรียมอะไรอีกไหมเตรียมปิดแอร์ก็มีนะเตรียมกรรไกรตัดเล็บตะไบมีอีกไหมมีอีกไหมน่าจะเป็น เจ๊ว่าคนดูต้องแบบเขาต้องวอร์มเสียงรอไหม อาจจะต้องนิดนึงเพราะอาจจะมีประเด็นนี้ต่อการกรีด อ๋อโอเค ใช่ต้องไล่สเกล C major ก็ได้ อ่ะ เงอะแล้ว โอเค แล้วต้องหันให้หน่อยแล้วไม่งั้นมันจะจ่อยมาก ของเขามานิดนึงเมื่อกี้ตัด ไม่เตรียมกันเลย พี่หนูเอียบบวกแป๊บนึงได้ปะอันนี้ไม่ได้ตัดออกนะแต่หนูอะเอาสคริปต์ที่เป็นมือถือหายไปไหนก็ไม่รู้ อยู่นี่ อยู่นี่จ้าตื่นเต้นเลยลืมสคริปต์ข้อต่อไปแล้วเนี่ยอ่ะแล้วนี่คือสิ่งที่จะเตรียมที่นักแสดงทั้งทุกคนเขาอยากให้ทุกคนเตรียมเพื่อรอจะได้ชมคืนนี้นะฮะแต่ทีนี้พี่ความเท่ความคูลของซีรีส์เรื่องนี้หรือความดิบความเท่มันยังมีเรื่องราวอะไรน่าคุยอีกมากมายเลยที่วันนี้เราจะมาให้ทุกคนนะฮะได้รู้จักทั้ง6คนนี้มากขึ้นด้วยนะครับผม ครับ ก็คือยิงให้พี่กวงยิงหนักต่อไป แล้วมันจะหาสคริปต์ทำไม เนียนๆปะเนียนๆปะไม่เนียน โอเคเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องคนดูกันแล้วคราวนี้ ครับ เรา ผม เจาะเข้าไปที่โลกของ Kin Porsche The Series ครับใน Kin Porsche จะพูดถึงเรื่องมาเฟียเราเคยเห็นกันมาแล้วแหละมาเฟียมันจะมีโลกของเขาอะฮะมีกฎมีเงื่อนไขมีสิ่งที่ต้องยึดเอาไว้ เราลองคิดดูฮะว่าใน Kin Porsche เนี่ยมันมีกฎข้อไหนของมาเฟียที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเอามันมาปรับใช้กับชีวิตจริงได้บ้างครับ คีเมนเด คินก็เหมือนที่พระเอกคินเขาพูดเลยว่าใครทรยศคนนั้นก็ต้องเดทคือในที่นี้คือในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ถ้าคุณพูดอะไรไว้ คุณก็ต้องทำอย่างนั้นเอาใจแลกใจแล้วทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดี อันนี้ในมุมของคินนะครับแค่เพียงไว้ใจ คล้ายๆชื่อเพลงเลย แค่เพียงไว้ใจ อ่ะซิเจฟสักท่อน มี ได้เลยคือตอนก่อนถ่ายอะเตรียมเพลงตัวเอง ไม่ใช่แค่เจ็บแล้วกูก็ขัดหลังหักเหมือนกันว่าอ้าวไม่ได้ร้องเพลงตัวเองเหรอ เมื่อกี้เจ๊อยู่แล้วมันเหมือนนึกได้ว่าเอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดเพลงแล้ว โอเคอันนี้เป็นเรื่องใจแลกใจฮะโอเคน่าสนใจมีกฎข้อไหนหรือว่ามีแนวคิดไหนไหมครับที่เรามาใช้ได้ ถ้าของผมก็เป็นเรื่องของครอบครัวว่าครอบครัวต้องมาก่อนมันต้องเป็นที่หนึ่งครับผม ว่าเกี่ยวคือของมาเฟียมันเชื่อใจแบบคนอื่นยากก็เลยต้องแบบนับครอบครัวเป็นที่หนึ่งครับผมก็เอาคิดว่าเอามาใช้กับชีวิตจริงได้ครับผม เรื่องครอบครัวครับผม ใจแลกใจ เจฟสักท่อนเจฟสักท่อน อยากบอกว่า ได้แล้วเว้ย ได้ว่ะได้ละมาละ รายนี้ต้องเตรียมตัวมากเลยนะ แล้วอย่างมาโค้ดมีอะไรบ้างไหมที่แบบ เดี๋ยว ในสังคมของมาเฟียแบบเอาไปปรับใช้กับในชีวิตตัวเองได้ ก็อย่างที่พี่ไมค์พูดไปครับเรื่องของคีเมนเดย์เบียร์ติโมเดย์ เอาซิ คือแค่เพียงไว้ใจครับผมขอเมโลดี้ด้วย แค่เพียงไว้ใจ แค่เพียงไว้ใจเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค ก็ประมาณนี้ครับต้องแบบไว้ใจกัน
เคฮะมีอีกไหมครับถ้าไม่มีข้ามไปคำถามต่อไปได้ครับกฎของโลกมาเฟียสิ่งที่เราเห็นถึงเรารู้สึกการความขัดแย้งวิธีการจัดการกับความขัดแย้งอะไรก็ได้นะฮะอันนี้เราลองโยนขึ้นมา น่าจะเป็นเรื่องของการที่ความลับของในตระกูลต้องอยู่ในตระกูลเท่านั้น โอเค เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ถ้าเราเสียตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเสียความเชื่อใจตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เหมือนแก้วที่มันแตกไปแล้วครับทำไงมันก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ มาจากท่อนหนึง อยากบอกว่ารักเธอ ขอโทษดีขอโทษดี ศิลปินเปลี่ยนช่องร้องไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ช่องพูดโอเคครับอ่ะบิวกับอโปมีอะไรเสริมไหมครับในเรื่องนี้ เมื่อกี้คือ ตอนนี้มีใจแลกใจฮะมีครอบครัวครับ ครับ มีความลับในตระกูลต้องอยู่ในตระกูลฮะ ครับที่ปรับใช้ได้ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นในแง่ของความเป็นระเบียบ คืออย่างพอชคิดอยู่ว่าจะสปอยดีไหมนะ เอ้ย เพราะได้ดูคืนนี้แล้ว เอ้ย ต้องบอกเล็กๆว่าพอชคือคนที่เขามีบุคลิกภาพที่ไม่แคร์โลกไม่สนคนอื่นนั่นหมายความว่าเขาจะทำอะไรตามใจทั้งหมด วันหนึ่งที่เขาได้เข้าไปอยู่ในสังคมมาเฟียเนี่ยเขาต้องจัดการชีวิตแบบยังมีระบบมากขึ้น ตื่นนอนทำนู่นนี่นั่นฝึกหรือทุกๆอย่าง แต่ถ้าเล่ามากกว่านี้คือสปอยแล้วต้องไปดูนะครับนั่นคือความเป็นระเบียบ ที่ต้องไปดูที่ต้องไปดู ต้องไปดูต้องไปดู อีกไม่กี่ชั่วโมงเองอะ ใช่ ของบิวจะเน้นในเรื่องความซื่อสัตย์มากกว่าความซื่อสัตย์นี่ถือว่าเป็นคีย์หลักเลยสำหรับการใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในวงการมาเฟีย คิเมนเด คิเมนเดถ้าใครทรยศเนี่ยมันต้องตายอยู่แล้ว ไม่ต่อด้วยสำหรับใครที่ทรยศเนี่ยมันต้องตายอยู่แล้วครับ ซึ่งความไว้ใจถ้าเกิดเราใจแลกใจไปแล้วเราเกิดการทรยศขึ้นมา1 ครั้งอะความไว้ใจครั้งต่อไปผมว่ามันไม่น่าจะมีอีกแล้ว มันก็เหมือนแก้วที่แตกไป แตกไปแล้ว เยอะเบอร์ ทั้งวัน ทีมนักแสดงเนี้ยไม่ธรรมดาเลยพูดเลย แล้วเขาเล่นซีรีส์แบบนี้กันได้ยังไง นั่นดิงงเด้อ่ะเราจบคำถามนี้ด้วยการที่ให้มายพูดประโยคตอนต้นเทรลเลอร์กับกล้อง1 ทีครับไป มอง กำลังมองอยู่ตกใจหมดเลยนึกว่าจะให้ร้องเพลง บอกกล้องอันไหนกล้องไหน หรือร้องเพลงนะ นี่กล้องนั้นนี่มองกล้องนี้มองก่อน Kimende merita di morire เขินจัง คือรายการเราอะอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรดีตบมืออะไรไม่ดีตบมือ นะครับโอเคอะ ครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องที่หยิบประเด็นขึ้นมาจากซีรีส์ทีนี้เราอยากรู้เรื่องการทำงานของทุกๆคนเนี่ยเนื่องจากว่าโอเคเราต้องยอมรับว่าซีรีส์แนวนี้เนาะมันต้องใช้ความไว้ใจระหว่างการแสดงมากๆ เราก็เลยหยิบคำว่าความไว้ใจขึ้นมาพูดคุยกันทีนี้อยากให้พูดถึงกันละกันนะพูดถึงคู่ตัวเองหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตาม ว่ากว่าจะเกิดความไว้ใจขึ้นมา เป็นยังไงบ้างครับเพราะอยู่กันมาก็นานเหมือนกันเนาะประมาณกี่เดือนครับโอ้หลายปีนะหลายปีโอ้ตายแล้ว โอ้นั่น ไม่ใช่ก้าวไม่ใช่ก้าว ก้าว นานเกิน ได้สาระไหมเนี่ยวันนี้ อันเริ่มที่มากับอโปก่อนก็ได้ครับ ครับก็จริงๆต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณอโปที่เปิดใจ แล้วก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างในเรื่องของทั้งการแสดงแล้วก็การมองการตีความจากตัวละครหลายๆอย่างครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราเองก็มีความรู้สึกว่าเชื่อใจง่ายขึ้น มีความรู้สึกที่พอเปิดกับเปิดมาเจอกันอะไรมันก็ดีไปหมด มันก็ง่ายไปหมดนะครับ ความเชื่อใจเนี่ยเริ่มจากอาโปให้ผมก็ให้กลับไป มันก็เป็น give and take ที่ดีในมุมผมต้องขอบคุณมาก ดี ขอบคุณเช่นกันครับ เพราะว่าความไว้ใจเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้น อย่างซีนที่เห็นได้ชัดเลยคือซีนสระน้ำที่มันอยู่ในเทรลเลอร์ ครับ คือพอมันเป็นเลิฟซีนอ่ะงั้นความยากมันคือแบบการที่ต้องถอดเสื้อผ้าต่อหน้าคนอื่นอ่ะมันใช้ความไว้ใจสูงมากงั้นทีมงานก็ช่วยพาร์ทหนึ่งละแต่สิ่งที่ช่วยที่สุดคือพาร์ทเนอร์มีพาร์ทเนอร์ที่ดีก็ขอบคุณพี่หมายเช่นกันที่แบบ ครับ เปิดใจ เพราะว่าพอเขากันไปปั๊บเหลือตากล้อง แล้วก็เหลือพี่ปอนกับพี่โขมอันเนี้ยพี่มายก็ให้ความอบอุ่น ให้ความไว้ใจได้ว่าเฮ้ยเราจะพาซีนนี้ไปถึงสิ่งที่ตัวละครอยากสื่อสารกับคนดูได้นะแล้วมันก็เลยเกิดซีนอย่างนั้นขึ้นมา ไปดูในเรื่องเองดีกว่าว่า มัน
คือเพราะว่ามันสวยงามในความไว้ใจเนี่ยอ่ะสักท่อนสักท่อน คือเธอมันยิงไปให้วะ ได้ไอ้เจฟคือ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านคอมเมนต์ว่าวันนี้เจฟร้องเพลงไปกี่ท่อนนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับด้านหลังครับ สำหรับตัวบิวเองบิวต้องขอขอบคุณทีมงานแล้วก็ทีมพ่วงกับแล้วก็นักแสดงด้วยกันนั่นแหละและที่สำคัญคือต้องขอบคุณพาร์ทเนอร์ของบิวเหมือนกันไบเบิลคือตอนแรกบิวเป็นคนที่จะค่อนข้างเขินอายแล้วก็เก็บตัว แล้วก็คล้ายๆกับไบเบิลคือเป็นอินโทรเวิร์ตเหมือนกันคือไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นเนี่ยครับแต่พอได้ไปอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันคือมีการเวิร์กร่วมกันความไว้ใจมันก็เกิดขึ้นครับมันทำให้เห็นว่าเราสองคนต่างพัฒนากันไม่หยุดก็จนมาวันนี้ก็อยากรู้สึกขอบคุณไบเบิลที่เปิดใจแล้วก็ไว้ใจให้กันมาตลอดแล้วก็มันเชื่อมโยงไปถึงการทำงานด้วยมันทำให้แบบโฟล์มากขึ้นเราไว้ใจคู่นักแสดงของเราการทำงานมันก็ดีมากมันทำให้ซีนออกมามันดูเป็นมนุษย์มากขึ้นเชื่อใจกันมากขึ้นครับ เย้ให้คุณน้องบิวครับไบเบิลครับ ครับผมของผมก็คล้ายๆบิวตรงที่ว่าก่อนอื่นก็อยากขอบคุณทีมงานกับทีมโปรดักชันทุกคนครับรวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยเราอยากเล่านิดนึงเกี่ยวกับว่าซีนที่ต้องใช้ความไว้ใจแบบ 100% เลยครับก็คือบอกว่าซีนไหนคือบอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่าแค่อธิบายนิดหน่อยเกี่ยวกับซีนนี้ก็คือว่ามันเป็นซีนที่ยากมากแล้วคือผมผ่านซีนนี้มาได้เพราะก็พ่อบิวครับผมแล้วมันหลากหลายอารมณ์ ใช่หลากหลายอารมณ์ทั้งขึ้นลงคือบอกว่าตีลังกาอะไรเงี้ยคือมีทุกอย่างครับผมแต่ว่าผมพูดถึงซีนอะไรเดี๋ยวต้องไปดูในซีรีส์ครับผม ครับผม ครับโอเคของคู่นี้ก็สนใจนิดนึงนะแล้วขอ ครับผม ด้วยความที่เป็นบอกว่ามีความค่อนข้างเป็น introvert คล้ายๆกันทั้งคู่ไอการที่เราเป็นจุดนี้คล้ายๆกันมันช่วยให้เราเข้าใจกันและแบบทำงานด้วยกันง่ายขึ้นด้วยไหม ในมุมมองผมนะครับคือเราจะให้พื้นที่ส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะครับผมเพราะทั้งสองคนรู้ว่าอีกคนหนึ่งเป็น introvert บางทีการเข้าไปหาเข้าไปบอกว่าไปเป็นส่วนร่วมในชีวิตของเขาเยอะเกินอะไรเงี้ยมันจะ ทำให้เขารู้สึก ใช่อึดอัดครับเราก็เลยบอกว่าไม่ทำให้แต่ละคนแต่ละฝ่ายอึดอัดผมมันก็อยู่กับเขาก็สบายครับ แล้วด้วยความชอบอะไรที่เหมือนกันทำให้เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าเรื่องที่คุยเนี่ยมันเป็นในทิศทางเดียวกันทำให้เราเนี่ยคุยกันได้มากขึ้น แล้วก็เปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่องครับ เขาให้สเปซเขาให้สเปซจริงกัน แต่เขาไปเจอกันในเกม เมตาเวิร์สหนึ่ง เพราะถ้าไปเจอนั้นเราจะเป็นอะไรก็ได้ เราจะไม่ได้เป็น introvert อะไรก็ได้ เราทำได้ทุกอย่างเต็มที่ ครับ คือสำหรับเจฟเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ร้องเพลงขึ้นมานะมึงจังหวะเมื่อกี้ลุ้นอยู่ มีเพียงไว้ใจ คือจะพูดเลยแหละ แต่ว่าพูดมาเป็นแบบเมโลดี้ผมคิดว่า สำหรับคอเมสเซมันก็จะไม่มีคอร์ดหน่อย โอเคโทษที จะรู้สึกว่าคอเมสเซของเรื่อง Import มันก็คือเรื่อง trust นี่แหละ ที่เราเห็นทั้งใน hidden message ที่เป็นก่อนเทรลเลอร์จะออกไปเนี่ยผมรู้สึกว่าแล้วก็มันทำให้นึกถึง exercise หนึ่งที่เราทำตอนเวิร์กช็อปที่จะให้แบบเพื่อนวิ่งแล้วก็ทุกคนเอามือปิดไว้อย่างนี้ แล้วพอเพื่อนมาก็ให้ยกมือขึ้นเลยผมก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งผมได้ไปแบบลองเล่นซีรีส์นี้ดูอะไรเงี้ยก็เห็นว่าจริงๆเราไม่ได้แค่เชื่อใจพาร์ทเนอร์ของเราต้องเชื่อใจทั้งตากล้องพุ่มกับว่าทุกอย่างมันจะออกมาดีอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือเรื่องคิวบูเนี่ยต้องเชื่อใจกันมากๆเพราะว่าอย่างทีมงานเนี่ยถ้าเราเตะเข้าไปเนี่ยเขาเตะกลับไม่ใช่เกรงใจนะกลัวเชื่อว่าหลับหลบไม่ทันมันก็ค่อนข้างที่จะยากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องมีบล็อกกิ้งมีแบบการที่ต้องคีปคาแรคเตอร์ของในซีนแอคชั่นไปด้วยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็อย่างกับเข้ากับบาร์โค้ดเนี่ยมันก็ใช้ความเชื่อใจค่อนข้างสูงเพราะว่าการ acting มันเหมือนตีปิงปองอะไรเงี้ยก็คือตีมาตีกลับ ตีปิงปองเหรอ ใช่ มีอุปมาอะไรอื่นอีกไหม บูมแล้วจับบูม ขอเพิ่มคือรู้สึกว่าแบบอย่างมันจะมีบางซีนอะไรอย่างเงี้ยที่มันอย่างเช่นซีนที่เราเข้าด้วยกันที่ต้องใช้อิโมชันเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ความเชื่อใจกันมากๆแต่ก็จะมีบางซีนนะที่เราเตรียมกันหลังกองแล้วก็
ไปเข้าซีนเลยโดยที่เขาไม่รู้อะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไม่เชื่อใจกันอีกเลย อะไรวะ ผมโดนทุกคนหลอก เราไม่ตั้งนานแล้วล่ะ ผมโดนทุกคนหลอกหมดเลย จริงเหรอครับ ครับผมตอนนั้นอ่ะพูดถึงความไว้ใจก่อนความไว้ใจ ก็กว่าที่พวกเราจะไว้ใจกันเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการที่พวกเราไปทำอะไรร่วมกัน อย่างกิจกรรมที่เราไปเอาท์ติ้งกันไป Ice Breaking ที่สวนน้ำนะครับผมก็คือผมเนี่ยมักมีกำแพงกั้นอยู่ไว้อยู่นะครับตอนแรกเลย ก็ทุกคนนะครับพี่เจฟรวมถึงทีมงานทุกคนเปรียบเสมือนคลื่นที่ค่อยกัดเซาะผมเข้ามาเรื่อยๆจนทำให้หินผาอันสูงชันอันนั้นมัน ครับผม ไหนๆขออุปมาอื่นสิขออุปมาอื่นสิ สูงชันขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ นี่ผมพูดกันไปหรือเปล่า ครับผมก็พี่เจฟ ก็เหมือนเพลียงหัวหอม ผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเลยนะพี่เกียร์พี่เจฟก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ของผมแบบว่าคอยทำให้คลื่นมันอบอุ่นครับผมแล้วก็กัดเซาะโดยที่ไม่เจ็บครับ พี่มายมีแบบอุปมาอุปไมย ลองดูได้ไหมหนูอยาก อย่างนี้ รู้ ดีก เล ว่าย สนุกดี ก็จริง ๆ ต้องขยายความต่อว่า ขอบคุณที่เป็นแผ่นให้พี่ไปกระทืบกัดเซาะตรงนั้นนะครับฮะโอ้ยพี่ อ๋อ ไม่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มาโอ๊ตถามให้พี่เขาหน่อย เชิญถามพี่ทีหนึ่ง นี่คือความไว้ใจเหรอ ตัวแสบประจำกองตัวแสบ ไม่เราไว้ใจกันครับเราเล่นกันครับ เชื่ออย่างว่าเขาไอ้นี่กันมากเลยอะเขาไว้ใจกันมากเลยอะคือเล่นแป๊กก็ขำให้ได้เล่นไม่แป๊กก็ขำให้ได้ ช่วยๆกันหน่อย ช่วยกันหน่อย คน เขาไว้ใจกันปรบมือให้กับทั้ง6นักแสดงด้วยนะฮะยอดเยี่ยม ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับสามารถรอติดตามชมได้นะครับ คืนนี้ทางช่องวัน31นะครับ5 ทุ่มตรงและทางไอชีตอนเที่ยงคืนนะฮะแต่ว่าคำถามเราไม่ได้หมดแค่นี้เรามีอีก มี ใช่ไหม อี พี่ ก กวาง ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนไปเราขอกลับไปที่ประเด็นเมื่อกี้นิดเดียวครับ ได้ เรา ฮะก็คือเรื่องอุปไมย ใช่ครับมีใครทำอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอยากรู้ตอนที่มันต้องมีเวิร์กช็อปอยู่แล้วเนอะไอซ์เบรกกิ้งต่างๆ ก่อนที่มันจะไว้ใจกันได้ขนาดนี้ ช่วงแรกๆมีใครแบบไม่ชอบคนนี้เลยว่ะไม่น่าจะเข้ากับคนนี้ได้เนี่ยจนสุดท้ายมันค่อยๆ มากลายเป็นพวกเรา6 คนอย่างเงี้ยมีไหมตอนแรกๆที่เจอกัน โปว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนนะ อืม เพราะว่าโปรจำได้เลยว่าโมเมนต์ที่พอเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปไอซ์เบรกกิ้งกันที่หัวหินนะนักแสดงไปทุกคนโปเป็นคนหนึ่งที่กังวลคือโปก็ไม่ค่อยไม่คือเรียกว่าเข้ากับคนยากเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอได้ไปปั๊บมันเหมือนแบบ ทุกอย่างมันถูกจัดการให้มันเป็นไปตามระบบอ่ะมันเหมือนแบบพอเล่นโทรศัพท์ถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะแบบไม่รู้เล่นอะไรแล้ว แล้วมันเหมือนแบบสมมติพี่ไม้นั่งข้างอย่างเงี้ยพี่กินข้าวยัง อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า เอ้ยชื่ออะไรนะแบบ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่แบบเรียนอันนี้คือเรียนอยู่ปะแล้วมันจะเกิดคำถามเนี้ยขึ้นมา แล้วมันจะอินเดปไปเรื่อยๆแล้วซึ่งอย่างน้องมาโค้ดที่น้องมาโค้ดเล่าเมื่อกี้คือถ้าสร้างภาพก็คงเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆแหละเพราะคือน้องเขาจะเด็กสุดในนี้ อายุแบบยังไม่ถึง 20 เลย ซึ่งทุกคนคือแบบเกือบ30ไปหมดแล้วหรือรวมๆทีมงานอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะงั้นน้องเขาจะไม่ชินกับการอยู่สังคมแบบนี้ทีเนี้ยคือไม่ใช่คือเขาบอกว่า สังคมดีๆอย่างเงี้ยเนาะ สังคมดีๆ มาดูล่าเริงกันหมดเลยถูกปะแล้วคืออย่างเจฟแบบคือเจฟต้องเล่นคู่เขาก็เลยแบบว่าเจฟก็เลยคล้ายๆดวงอาทิตย์ของน้องจริงอ่ะแบบพาค่อยๆแบบให้เข้ามาในทีม แล้วทุกคนก็แบบค่อยๆทำความรู้จักกันมากขึ้นอย่างแบบบาร์โค้ดเป็นไงแบบทุกคนก็แบบคอมฟอร์ตกันไปมาอย่างเงี้ยมันเลยเกิดทีมขึ้นมา แล้ววันที่ไปเล่นสวนน้ำโปจำได้เลยว่าคือโปสนุกมากโปสนุกมากแต่ว่าเหนือกว่าความแต่เหนือกว่าความสนุกที่ทุกคนเห็นน่ะคือโปแค่คิดว่าถ้านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายและเวลาเดียว ที่จะสามารถอยู่กันครบทุกคนแบบเนี้ยเฮ้ยงั้นโปอ่ะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนรวมกันดีกว่าโปก็ดึงทุกคนไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วโปว่า ด้วยความที่ทุกคนเต็มใจมากๆด้วยพี่จะไปเล่นน้ำกับพี่โป ยูดูยิ้มแล้วเหมือนมีอะไรอยาก คือเขาเต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้รู้ ไม่รู้ด้วย เพราะว่าอย่างบิว จริงเหรอวะ อย่างบิวกลัวความสูง คืออย่างบิวกลัวความสูง โปก็บิวมาเล่นดิไม่เอาโปเฮ้ยทุกคนอุ้มอะไรเงี้ยซึ่ง
คือโปคิดว่ากิจกรรมอย่างเงี้ยที่อะดรีนาลีนมันเยอะมากๆอ่ะมันจะทำให้ลดกำแพงลงไปได้ง่ายอันเนี้ยงั้นพอมันผ่านกิจกรรมอย่างนั้นมารวมถึงพี่ขมพี่ปอลิงด้วยทำให้ทุกคนน่ะวันที่ไปทำงานวันแรกอ่ะจำได้เลยว่าทุกคนจะจำภาพโมเมนต์ที่ไปสวนน้ำนั้นได้ แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ได้มาเจอทุกคนน่ะมันเหมือนกลับมาสนุกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี้ยการทำงานนับตั้งแต่วันนั้นมาก็มีความสุขในทุกๆวัน แล้วโปเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ไม่อยาก พอ ไปสวนน้ำอีกรอบ ไม่อยากไปแล้ว ไม่ทุกคนจะซื้อสวนน้ำให้กับโปที่บ้าน ไม่เล่นคนเดียว อันเนี้ยโมเมนต์วันนั้นจนวันเนี้ยมันมีความสุขในทุกวินาที โปคิดว่าเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้เห็นคินพอแล้วโปเชื่อว่าแฟนๆจะได้รับความสุขนั้นไปอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน ตัดภาพมาที่บิว ตัด ครับ ปั๊บไปที่บิวครับ เล่าหน่อยสิความรู้สึกวันนั้นคืออะไร นี่คือความในใจตลอดที่ผ่านมาที่บิวอยากจะบอกทุกคน คือวันนั้นอโปรู้สึกเขาดีดอะไรไม่รู้สึกแบบ นี่คือวันสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วที่เขาจะได้สนุกขนาดนี้ เห็นด้วย แล้วเขาไม่ได้สนุกคนเดียวเขาลากผมไปด้วย แล้วผมเล่นมาทั้งวันแล้วอโปก็ยังชวนขึ้นไป4 รอบ 5 รอบ เครื่องเล่นเดิมๆยังเล่นอยู่อย่างนั้นอยู่ทั้งวัน จนผมบอกว่าโปพอแล้ว น้ำตาผมเริ่ม เสียงสั่นด้วย ผมเริ่มพอแล้วโปพอแล้วขอร้องล่ะหยุดเถอะนะ แล้วผมหยุดไหม ไม่หยุดลากโอ้โหอุ้มคนอื่นขึ้นเครื่องโอ้ จริงๆก่อนนั้นคือเราแบบไม่ได้สนิทกันมากจำชื่อผมแม่นไหม แม่นเลย หลังจากนั้นซีนาม่าบิวก็คือใช้เหตุการณ์นี้แหละ ใช่บิว มีเรฟเฟอเรนซ์ได้มีเรฟเฟอเรนซ์ได้ ตอนแรกผมชอบเขามากเลยนะ ตอนนี้ผมเริ่มรักเลย ความในใจว่ะ เขาเคยดูผลงานผมมาไง ใช่ แล้วเขาแบบโหแบบปลื้มแบบ ปกติต้องดีใจนะ ได้เล่นเขาเล่นกัน4-5 รอบเลยอย่างเงี้ยต้องดีใจต้องดีใจ แต่อันนี้สมมติพอเจอที่กองตอนเช้าใช่ไหมสมมติโปรเดินมา มันสะพายเป๋าได้เลยอย่างเงี้ย เดินเบียดเลย อย่าพึ่งโปอย่าพึ่ง เพราะทุกครั้งที่เจอบิวเฮ้ยบิวมานี่ดิมึงมาเล่นด้วยหน่อยไอ้บิวแบบแล้วก็เดินกูไหว้แล้วโปไปละ ขอร้องล่ะ ไม่ใช่นะรอบหน้าที่ออนคลาวสมมติซีรีส์เรื่องหน้า ไม่พานักแสดงไปเที่ยวแล้วนะ หรือถ้าไปก็ไม่ต้องไปสวนน้ำ พอไม่ต้องไปสวนน้ำแล้วอะไรอย่างนี้แล้วนี่คือเรื่องราวสนุกสนานของเราเหล่านักแสดงนะครับผมทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่กวงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าผลงานเรื่องนี้นอกจากคนจะจับตามองแล้วว่ามันเป็นซีรีส์ที่น่าดูมากๆ ความเข้มข้นความดาร์กอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราลองแคร็กเข้าไปอีกว่าแบบน่าสนใจอย่างไรกับการทำงานเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้แมทเทอร์กับแต่ละคนยังไงบ้างในเรื่องการทำงานในฐานะนักแสดง นะครับผมอันนี้ให้พูดถึงแบบทีมงานผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยได้เลยหมดเลยครับ จริงก็บอกว่าเรื่องเนี้ยมีส่วนผสม ครับ หลายส่วนผสมเลยมาอยู่ในเรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงใหม่ นักแสดงที่มีประสบการณ์สูง รวมไปถึงผู้กำกับที่มีถึง 3 คน ครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นแกนสำคัญของเรื่องนี้ที่ผมเห็นได้ชัดเลยคือ ความกล้าที่จะนำเสนอ แล้วก็ความกล้าที่จะพูดออกไปผมว่าเรื่องนี้เป็นคีย์สำคัญของเรื่องนี้ แม้กระทั่งตัวละคร แต่ละตัวละครเองก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของความคิดการตัดสินใจ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเสน่ห์ที่ผมว่าเรื่องเนี้ยมันมีเต็มเปี่ยมอยู่ครับ ความกล้า ความกล้า ซึ่งประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้รับจากเรื่องนี้ก็ไอความกล้าที่ผมเห็นตรงเนี้ยมันทำให้ชีวิตจริง เราก็กล้ามากขึ้น จากคนที่ขี้เขินนิดนึง ก็เป็นคนที่หน้าด้านขึ้นหน่อย เป็นคน ไม่ ที่ ใช่คำว่ากล้าแสดงออก ไม่ใช่คำว่าการแสดงออก เลือกใช้คำนี้เลือกคำมาแล้ว เลือกคำมาแล้ว นี่คือหมาย โอเคได้คือหมาย ครับ โปคิดว่าส่วนผสมทุกคนตั้งแต่พี่ปอนซึ่งผู้กำกับหรือเป็นทุกอย่างของเรื่องเนี้ยของ Beyond Cloud ด้วยรวมไปถึงแบบนักแสดงตากล้องทีมไฟทีมงานทุกคนน่ะโปคิดว่าคือส่วนผสมที่ลงตัว และเป็นส่วนผสมที่ดีมากๆอย่างพี่ปอนเนี่ยเขาไม่เคยผ่านงานการแสดงมาก่อน แล้วบวกกับคุณหนิงเขาได้ที่ปรึกษาคือคุณหนิงคือ acting coach เขาเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับmethod acting ครับผม ซึ่งทีเนี้ยพี่ปอนเขาได้เรียนรู้และทำในทุกๆพาร์ทอย่างเช่นแบบว่าอย่างบทเรื่องนี้เป็นบทที่เป็นนิยายมาก่อนเขาเกลาทุกอย่างให้มีความเป็นมนุษย์เป็นคนมากขึ้น แล้วเขาก็
ลงไปกำกับเอง เพราะเขาเชื่อว่าเขาเข้าใจตัวละครได้ดีที่สุด แล้วเขาสามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามอย่างชัดเจน มาบวกกับพี่โขมที่เข้าใจในเรื่องการแอคชั่นใส่ความตลกเข้ามา อย่างพี่เบบซี่ก็คือเป็นคนที่น่าสนใจในแง่ของให้คำแนะนำต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งโปคิดว่าเป็นการทำงานที่ลงตัว แล้วนักแสดงทุกคนเรื่องนี้มีการเวิร์กช็อปกันก่อนทุกๆครั้งรวมถึงแอคชั่นด้วยโปคิดว่ามันเจ๋งมากที่เฮ้ยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตการทำงานเกิดแบบทำงานมาคิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตโปเป็นบทที่ดีที่สุดในชีวิตโปแล้วก็เป็นกลุ่มนักแสดงกลุ่มคนทำงานที่ตั้งใจที่สุดในชีวิตโปที่เคยเจอมาในตลอดชีวิตการทำงานซึ่งมันเติมเต็มโปรู้สึกชีวิตมีค่าอีกครั้งหนึ่ง คนลุกครับถามอาโปเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเพราะว่าอาโปเองก็เคยเล่นละครมาก่อนเนาะงานชิ้นนี้พอบอกว่าเติมเต็มเรามันเติมเต็มเรายังไงมัน reflect ความคิดของเราหรือแบบในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง พื้นฐานผมเป็นคนตั้งใจแล้วเวลาเราทำอะไรอย่างที่พี่มายเกริดไปตอนแรกเลยว่าเราเป็นคนแบบเก็บรายละเอียดซึ่งใช่อันเนี้ยวันหนึ่งที่ได้มาเจอแบบพี่ปอนเจอใครหลายๆคนเจอทีมงานหรือแม้แต่เจอทีมนักแสดงเองก็ตามคิดว่าเฮ้ยทุกคนใส่ใจกับเรื่องนี้หมดเลยทุกคนแบกสิ่งการบ้านตัวเองที่ต้องทำมาแจกแจงรายละเอียดว่าต้องเป็นไงมาคุยพี่ปอนมาคุยเลยซึ่งแล้วโปเห็นแล้วโปรู้สึกว่าโหนี่คือการทำงานที่ดีที่สุดในชีวิตโปเลยเพราะทุกคนคือแบบแจกแจงกันตั้งใจอย่างหลายๆซีนนี่คือเวิร์กช็อปกันมาก่อนเวิร์กช็อปแม้กระทั่งแบบมุมกล้องว่าเดี๋ยวมุมกล้องจะเป็นอย่างนี้นะโดยทำกับพี่ปอนกับพี่ไม้พี่ปอนอะไรเงี้ยมานั่งคุยกันแล้วเสร็จปั๊บก็เอาไปขายกับพี่โขมแล้วพอมันออกมาเป็นภาพทุกคนใส่ชุดนักแสดงแล้วเราเห็นน่ะเราเป็นคนตั้งใจแล้วเราตื้นตันว่าเฮ้ยนี่คือการทำงานอย่างแท้จริงเพราะคือโดยส่วนตัวโปเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกต้องมีการซ้อมมันนักบอลทุกคนไม่มีใครที่ไม่ซ้อมแล้วลงไปเตะทุกคนต้องผ่านการซ้อมถึงลงไปเตะได้ต่อให้อีกทีมหนึ่งเขาจะวางแผนมาไงก็ตามแต่ตัวเองต้องซ้อมตัวเองต้องชินก่อนแล้วพอเรื่องนี้ซ้อมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งซ้อมยิ่งดีโปเคยเรียนกับหม่อมน้อยแล้วโปถามหม่อมน้อยว่าหม่อมครับถ้าเราซ้อมบ่อยๆมันจะทำให้แบบชาไหมชินชาไหมกับการเล่นซีนนั้นหม่อมถามโปว่าเราจะนั่งสมาธิเหมือนเดิมเปล่าเรานั่งท่าเดิมเปล่าเรากินข้าวเหมือนเดิมเปล่าเราหายใจเหมือนเดิมเปล่าหรือหายใจส่วนอื่นมันเลยเหมือนแบบเรียกว่าตัดสรู้โปว่าแบบเฮ้ยจริงเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเราเดินท่าเดิมเราไม่เคยเอาใช้มือเดินงั้น หรือว่าใครเคยใช้ ว่ะ งั้นเราลองมาใช้มือเดินอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ประเด็นมันคือแบบว่าเฮ้ยเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกในแต่ละวันแต่ละโมเมนต์ไม่เคยเหมือนเดิมอ๋อยิ่งซ้อมยิ่งดีเขาบอกว่า practice makes perfect คือยิ่งซ้อมยิ่งเก่งยิ่งชำนาญขึ้นเรื่อยๆโปคิดว่าการงานเรื่องนี้มันเติมเต็มโปมากว่าอันนี้คือต้องเติมเต็มความเชื่อเราด้วยว่าอ๋อโอเคใช่งั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกรวมถึงการแสดงซ้อมยิ่งดี เจฟซ้อมร้องสักท่อนหนึ่ง มีเพียงไว้ใจมีเพียงไว้ใจพร้อมจะผ่าน ในที่สุดก็ได้เพลงนี้เว้ย นั่งนึกอยู่เดี๋ยวโดนส่งนั่นเลยปรบมือให้อาโปหนึ่งทีฟังแล้วรู้สึกตื้นตันแทนนะครับแถวหลังครับซีนเรื่องนี้นะ ขอเริ่มก่อนนะครับผม ได้เลยครับ ครับผมในฐานะนักแสดงใหม่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆเลยครับอย่างที่พี่โปพูดว่าทีมงานของเรารวมถึงทั้งทีมโปรดักชันแล้วก็ทีมกล้องทีมไฟทีมถ่ายทำอะไรเงี้ยเขามีความตั้งใจทุ่มเทกันเยอะมากเลยครับผมแล้วเวลาผมได้เข้ามาอยู่ในสังคมคนที่แบบเขาแบบตั้งใจทำงานมากมันก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะคล้ายๆบอกว่าฮึบตัวเองขึ้นมาไม่ให้เป็นตัวถ่วง ไม่หรอกทุกคนช่วยกัน ใช่ทุกคนช่วยกันนะผมคือถึงแม้ว่าผมจะเป็นมือใหม่แต่ว่าผมก็ต้องปรับตัวให้ทันพวกคนที่เขาแบบมีประสบการณ์มากกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณทีมงานขอบคุณนักแสดงคนอื่นมากเลยที่บอกว่าต้อนรับผมเข้ามาแล้วอยากบอกว่าคือมันติดอยู่ในหัวผมตลอดว่าคือความทุ่มเทเนี่ยว่าถึงแม้ว่าผมจะไปต้องแบบตื่นตี 4ไปออกกอง6 โมงเช้าทีมงานเขาไปถึงก่อนผมอีกอะไรประมาณนี้ ใช่ คือ แล้วทีมงานกลับดึกด้วย ใช่กลับดึกกว่าผมด้วยอะไรเงี้ยคือถึงแม้ว่าผมจะเหนื่อยขนาดไหนเขาก็เหนื่อยไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกภูมิใจมากแล้วก็โชคดีมากที่เรื่องนี้ได้เป็นเรื่องแรกของผมครับ ไปเบิร์นครับเย้ไปครับไปที่บิวครับ สำหรับตัวบิวเองในการทำงานบิว
เวลาเข้าซีนเงี้ยบิวรู้สึกทุกครั้งมันคิดคำนึงในหัวตลอดว่าทีมงานรีบกลับบ้าน ทีมงานอยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมียไปกินข้าวไปพักผ่อนฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งมันก็คิดอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วก็เราต้องเต็มที่กับมันทุกซีนใส่ให้มันเต็มร้อยยิ่งเกินร้อยยิ่งดีมันทำให้รู้สึกว่าการทำงานมันง่ายขึ้นทุกคนจะได้รีบกลับบ้านไปพักผ่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็อยากพักผ่อนเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยที่พยายามตั้งใจไม่พยายามสิทุกคนตั้งใจในการทำงานนี้ออกมาให้มันดีที่สุดซึ่งแล้วผลที่มันออกมามันเกินคาดสำหรับตัวบิวเองบิวเห็นเทรลเลอร์ครั้งแรกคือเฮ้ยนี่ซีรีส์เรานี่คือแบบมันว้าวทุกวินาทีที่เราดูเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบพาวในตัวเองแล้วก็พาวแทนทีมงานทุกคนมากๆที่เขาทำออกมาได้ดีขนาดนี้ นี่ครับขอทิชชู่ให้บิวหน่อยครับผม เห็นเธอแล้วต้องเตรียมทิชชู่ เนี่ยเตรียมทิชชู่หมายถึงว่า เหตุการณ์ที่สวนน้ำ ก็คนนะ ไม่โปรพอแล้วแบบไฟแขนอะไฟแขน ไปเวิร์กช็อปครั้งเดียวนี่ได้สกิลการแสดงไปใช้ตลอดชีวิตเลยนะ ถ้าจะเศร้า โดยเฉพาะ ส่วน เรื่องของ น้ำส่วนน้ำ ความ ส่วน โกรธ น้ำ ความเสียใจต่างๆในส่วนนี้ด้วยโอเคครับขอบคุณบิวครับไปที่เจฟครับ ครับก็ของเจฟเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการนอนเนี่ยสำคัญมากใช่ครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเหมือนที่พี่โบพูดก็คือแบบทุ่มเทที่สุดแล้วรู้สึกว่าเวลาที่ทุกคนน่ะทุ่มชีวิตลงไปในโปรเจกต์เนี้ยทุกคนเลยอะไรเงี้ยมันพาเราไปได้ไกลแค่ไหนเหมือนทุกคนผมเข้าไปทำงานเนี่ยทุกคนมีอะไรบางอย่างเข้ามาขัดเกลาเราจากเจฟซาเตอร์วันแรกจนมาถึงเจฟซาเตอร์วันนี้คือแบบดีแบบคนละคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทีมงานจริงๆที่ทุ่มเทขนาดนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันมีคำหนึ่งที่มันคิดอยู่เสมอเลยคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด คือการพักผ่อนหลังการทำงานหนักใช่ครับผมแล้วก็ยิ่งการที่เราทำงานหนักไปแล้วมันได้ผลที่มันคาดแบบดีเกินคาดอะไรเงี้ยมันคือคำขอบคุณจริงๆครับ ยอดเยี่ยมครับ อันนี้ต้องเก็บไว้ในใจ ปิดท้ายที่น้องบาโค้ดครับ ครับผม อุปไมยครับอ๋อ ได้ครับ ได้ เธออย่าท้าฉันนะเขาทำได้อย่างนี้ อันจริงๆพวกเราก็เปรียบเสมือนอยู่บนเรือลำหนึ่งครับ เรือมาแล้วที่เรือที่อยู่ในสวนน้ำแล้วก็ไม่ใช่ ตอนนี้คือภาพลือขึ้นไปแล้ว เรือมา คือทุกคนบางคนเป็นเสบียง บางคนเป็นหางเสือ บางคน เป็นสมอครับผมทุกคนช่วยกันทุกคนพาให้ไปถึงจุดหมายจุดใดจุดหนึ่ง ความสำคัญของผมก็คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของผมใช่ แล้วก็ผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรหลายๆอย่างจากที่ผมเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งผมต้องผันมาทำเรื่องของวงการบันเทิงครับผมก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแสดงผมต้องเวิร์กช็อปอะไรหลายๆอย่างการพูดบุคลิกท่าทางครับเพื่อให้มันดูมีความชำนาญมากขึ้นครับแล้วก็เรื่องนี้ครับทำให้ผมได้ใช้ชีวิตคุ้มจริง ๆ ครับผมขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณที่โลกเหวี่ยงพวกเรามาเจอกันครับ เย้ ชอบสุดคือตอนน้องตอบแล้วทุกคนหันไปแบบลุ้นอะอย่างเงี้ยแบบแม่ คือจริงๆทุกวันนี้บาร์โค้ดอ่านพจนานุกรม ก็จะเก็บอุปมาก็คือซิโนนิมเต็มตัวไปหมดเลยเต็มหัวไปหมดเลย และนี่คือ 6 นักแสดงจากคินพอดซีรีส์ครับปรบมือหนึ่งทีเย้เราคุยเรื่องเครียดกันมาเยอะแล้วพี่เล่นเกมกันหน่อยดีกว่า คนก็ชอบบอกว่ารายการเราเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกทีนึงนะฮะคืนนี้ 5 ทุ่มทางช่องวัน 31 นะครับรวมไปถึงเที่ยงคืนที่ iQIYI ด้วยนะครับ Kin Pod The Series เล่นเกมเลยไหม ตอนแรกเราเตรียมเกมเอาไว้เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะเครียดไปแต่ ใช่ ไม่เห็นเครียดเลยเกมเล่นเกมซีรีส์คอมเมดี้แล้ววันนี้ อ่ะทีนี้เราไปเจอสิ่งหนึ่งเรารู้สึกว่าพอพูดถึงมาเฟียเนาะพี่กงเนาะเราก็จะคิดถึงพวกแบบฉายา แล้วมันจะชอบมีมีมในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่บอกว่าให้ลองแบบเบอร์ลงท้ายของคุณเป็นชื่อนั้นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งชื่อมาเฟียเหล่านี้กันดูทั้ง 6 คนเลยนะฮะ โจทย์แบบมั่วซั่วเลยนะ โจทย์มั่วซั่วไปเลยนะ เราลองจิ้มขึ้นมาดูก่อนนะฮะอย่างแรกเดี๋ยวพี่ลองถามวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองเลือกดูว่าใคร ได้ ใคร จำของตัวเองไว้ด้วยนะ อาหารที่กินล่าสุดครับ
ของอโป เอากินเหมือนกันหมดเลยบิวบอก อาหารที่กินเมื่อคืนครับ กินเหมือนกันหมดอีก สปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้ เมื่อคืนสิ่งสุดท้ายที่กินคือลูกอมครับ ลูกอมได้เรื่อง สปาเกตตี้ลูกอมครับ สิ่งสุดท้ายที่กินเมื่อคืนนี้ ขอคนอื่นก่อนผมลืมแป๊บหนึง เดี๋ยวผมนั่งนึกอยู่ผมขอเช็คท้องครับ กำลังนั่งนึกอยู่ โอเคครับของเจฟกลัวบอกไปแล้วแบบว่ารู้สึกผิดต่อตัวเองกินทุเรียนครับ เฮ้ย ไม่เห็นผิดเลย ไม่ผิดไม่ผิด กี่ลูก กินทุเรียน กี่อันนะ กินไป ก็จะทำให้เขารู้สึกผิดไปเรื่อย เซฟบอกว่าที่กินไปคือทุเรียนทอดนะคะเมื่อคืนนี้เอาเหรอได้ทุเรียนทอดไขมันจะน้อย ผมกินแฮมเบอร์เกอร์ครับ โอเค ไม่เบาเนี่ย แล้วผมกินเกี๊ยวซ่า ข้าวไรเบอรี่อกไก่ครับ อันนี้ เริ่มละ อันนี้คือคำตอบที่เศร้าที่ ท สุ ร ด ง ตั้ง ดี แต่ได้ยินมา อุ้ยแต่พี่รู้สึกอยากได้น้ำเปล่าเลยอะรู้สึกอยากฝืดเลย ที่ฟิตเนสเทรนเนอร์ของตอนนี้ เอาแล้วผมกินตามที่อื่นไม่ได้ ถ้าฟิตเนสถ้าเทรนเนอร์ของน้องดิวดูอยู่คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับอ่ะเมื่อกี้คืออาหารที่กินล่าสุดเมื่อคืน พอยังแปลกพอ ต้อง ยัง มีนามสกุลด้วย นามสกุลงั้นแล้วข้ามเป็นนักพิมพ์นามสกุล ขอโจทย์นามสกุลหน่อยครับพี่กวง นามสกุลเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่ามันมีอะไรอ่ะอำเภอเกิดก่อนครับเราขอเช็คอำเภอเกิดก่อน อำเภอเกิดฮะ บ้านหมอ จังหวัดอะไรนะครับ สระบุรีค ส รับ ระบุรีบ้านอะไรนะ บ้านหมอ บ้านหมอสระบุรีครับอ่ะ หางดงครับผม แห่งดงเชียงใหม่ เชียงใหม่ เมื่อกี้น้องถามอะไรนะ สีราชคือบางกอกใหญ่ ที่บ้านเราก็ได้ บางกอกน้อยบางกอกน้อยก็ได้ เาเป็นบ้านเราก็ได้แบบ เออ ที่เราอยู่ตอนเกิดมา เออ เออ ยิ่งกว่าเดิมอะเอาตอนเกิดดีกว่า บางอะไรนะ บางกอกน้อยบางกอกน้อย บางกอกน้อยครับ เออ ของเจฟสนามบินน้ำครับ ชื่อนนทบุรีหนึ่ง ชื่อน นทบุรี ดีบอกเลย ชื่อดีว่ะ ของผมอำเภอเมืองครับอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่อำเภอเมือง อำเภอเมืองก็ได้อยู่นะ ของผมก็อำเภอเมืองเพชรบุรี อันนี้เป็นกาฬสินธุ์เป็นบุรีแล้วกันทีนี้เดี๋ยวเราจะโจทย์ของเรานะฮะเขาได้เนมใหม่กันแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์พวกเขาด้วยคำถาม ขำแล้วอ่ะ ขำแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากที่ด้านแถวหน้าก่อนเดี๋ยวกลัวลืมเมื่อคืนกินอะไรนะอังโปกินอะไรนะ เมื่อคืนกินสปาเกตตี้ครับ โอเค และนี่คือคุณสปาเกตตี้เพชรบุรีครับ ของไม่ได้เหรอ เยี่ยมมาก อ่ะคุณกวางเราสัมภาษณ์มาเฟียคนนี้หน่อย ผมอยากรู้ที่มาของคุณนะทำไมคนเขาถึงเรียกคุณว่าสปาเกตตี้เพชรบุรี ตลก พอดีว่า ของดีเพชรบุรีเนี่ยคือสปาเกตตี้อะแล้วผมเลยภูมิใจกับชื่อนี้มากครับสปาเกตตี้เพชรบุรี และอย่างที่มีข่าวที่เขาบอกว่าคุณเปรียบเทียบกับคุณหม้อแกงเพชรบุรี คุณรู้สึกไงบ้าง วันนี้ข่าวดังเลย ข่าวดังข่าวดัง ผมไม่เคยเปรียบเทียบครับ เพราะว่าผมคือของคาวเขาคือของหวาน ผมเคยบอกว่าคุณเคยใช้เส้นสปาเกตตี้รัดคอคนนี่มันเรื่องจริงนะ ผมว่านั่นอาจจะเป็นข่าวปลอม เพราะลูกกระเดือกเขาทิ่ม รายการอะไรวะเนี่ย เอาปมมือให้อาปองดีคนแรกเขาทำได้ดีน้ำตาไหลเลย คนแรกเขาทำได้ดีมากนะ คนอื่นคือกดดันแล้วนะ คนต่อมาเปลี่ยนเบย์เป็นนิดหนึ่ง เปลี่ยนเบย์ นุ้ยลอง ขอทางนี้ดีกว่านี่คนนี้ ผมหันไปสบตากับเจฟไอ้เจฟมานั่งเงี้ยเข้าลมแบบ เกินเข้ากันเลย และชื่อนั้นพวกดี งั้นเราขอไปสัมภาษณ์ด้านหลังเลยแล้วกันนะ และนี่คือมาเฟกท่านหนึ่งนะที่มาร่วมรายการเราในวันนี้นะฮะ ขอต้อนรับคุณทุเรียนทอด ทุเรียนพอครับ ทุเรียนพอเหรอขอโทษที 5 4 3 2 ทุเรียนสนามบินน้ำครับ ครับสวัสดีครับเสียทุเรียนสวัสดีครับ เสียทุเรียน เดินถือกระเป๋า สวัสดีครับ ทอดมาอย่างเงี้ย ถามอะไรดีอ่ะตายละ ถายาเลยถามมาด้ ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะพี่ถามเลยพี่ถามเร็วหรือคิดไม่ออก เร็วๆได้ไหมเร็วๆได้ไหม เสียทุเรียนนะเสียทุเรียน ผม เชิญ ผม เชิญ ขอถามว่า ครับ ได้ข่าวว่าทุเรียนแถวสนามบินน้ำเนี่ย นิ้วจิ้มแล้วเละเลยป่ะครับ คุณไม่เคยไปเลย สนามบินน้ำเนี่ย
คุณต้องไปกิน ทำไมเนี่ย คุณต้องขึ้นไปกินบนเครื่องบิน คือผมอยากรู้ว่าเขาปลูกทุเรียนในเครื่องบินเหรอ เรียกว่าเป็นไร่ดีกว่า อยู่บนน้ำเลยเหรอครับ ปกติเราจะบินบนน้ำ เสียเกี๊ยวซ่าไม่ไหวแล้ววะเสียเกี๊ยวซ่าเก็บทรงไม่อยู่แล้ว คือต้องบอกว่าที่มาของฉายานี้ ครับ คือวันนั้นเราไปสนามบินน้ำ ครับผม แล้วเราเนี่ยไปเจอคนหนึ่งมาหาเรื่องเราก็หยิบทุเรียนเลยไม่มีใครต่ออะไรเงี้ย มากำลังจะแบบ โอ้มึงตั้งใจฟัง กำลังตั้งใจฟัง เราก็ฟาดไป ตายไหมเสียเขาตายไหมเสีย เขาไม่ตายแต่เขาเอาเรื่องเรา โอ้มาขนาดนี้แล้วนะ ไม่กล้าเล่นเลย โอ้มาขนาดนี้แล้วนะ พูดว่าอะไร มือเราไม่เจอ ถ้าเป็นผมร้องเพลงแล้วจังหวะนี้ อยากบอกว่ารักจบตรงนี้เลยแล้วกัน ครับประมือให้เจมส์ครับ เสียทุเรียนสนามบินน้ำ งงเด้กาวมากเลย แล้วเขาไปเล่นซีรีส์มาเฟียกันได้จริงๆเลยนะคนพวกเนี้ย เขาไปถือปืนเขาไปต่อยมวยกันได้ไงงงมาก ต่อไป เรื่องหน้าฉันขอ ใครดีฮะ ซีรีส์คอมเมดี้แล้วกันนะ เอาไปที่นี่ดีกว่าฮะเขาหันมาถามว่าเมื่อกี้โรงพยาบาลศรีราชนเขตอะไร นี่คือคุณแฮมเบอร์เกอร์บางกอกน้อยครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีกล้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผมแฮมเบอร์เกอร์บางกอกน้อยครับ ข่าวที่ว่าคุณมีเรื่องกับคุณทุเรียนสนามบินน้ำเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ จริงๆนี่ก็ต้องขอบอกกันว่าสนามบินเนี่ยทำไมมันถึงอยู่บนน้ำ เอาละยากไม่เคยไปใช่ไหม ไม่เคยครับ เคยไปไล่ทุเรียนบนสนามบินไหม ไม่เคยเห็นครับ เสียผมก็ไม่เคยไป ผมก็ไม่เคยไป ครับอ่ะ ที่มาของฉายา ที่มาชื่อ ที่มาก็คือที่บางกอกน้อยก็จะมีอ่า แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ช็อต ก็จะมีไมโครเวฟเราก็ต้องเอาเข้าไปเวฟเพื่อที่จะได้กินแฮมเบอร์เกอร์ที่มันร้อน เพราะว่าถ้าเกิดมันเย็นเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์หมูเพราะว่าอร่อยแล้วก็มีชีสด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเอาเข้าในไมโครเวฟเนี่ยเขาว่ากันว่าเบอร์เกอร์มันจะนิ่มยวบแล้วมันจะไม่อร่อยไหมครับ อ๋ออันนี้ต้อง แสดงว่าคุณไม่เคยไปสนามบินน้ อันนี้ต้องไปถามทุเรียนทอด ำทุเรียนธรรมดา ติดพี่มาผมขอโทษจริงๆแล้วมันนิ่มกับไม่นิ่มเนี่ยมันอยู่ที่น้ำของมัน ถ้าเกิดถ้าเราแบบว่าแช่แข็งมาใหม่ๆ มันก็จะมีน้ำมันจะมีน้ำแข็งอยู่ แล้วถ้าเกิดเราเอาไปเวฟเลยเนี่ยมันจะนิ่ม แล้วเขาบอกว่าคุณโหดชนิดที่แบบเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปฟาดหน้าคนเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ใช้คำว่าร่อนไปดีกว่า ภาพมาเลยอ่ะ ผมจะหยิบ โคตรเท่อะ ทีละชิ้นทีละส่วนหยิบ ไม่เสียแรงที่อ่านพจนานุกรม หยิบส่วนของขนมปังร่อนไป ให้โดนปากเขางับงึม ไม่ได้ทำให้เจ็บเลยนะ เอาไปกิน เรามาพร้อมกันเราพักตัวคนอื่นก็กดดันแล้วนะ ขอไปทางนู้นซ้ายสุดนู้น ชื่อเขายาว คนนี้ชื่อเขายาวมาก อ๋ออันนี้คนนี้ก่อน เสียเกี๊ยวซ่าฮะ เกียวซ่าหางดงฮะ เย้ไม่เหมือนมาเฟียเลยอ่ะ เหมือนแบบเหมือนเปิดสาขาใหม่อ่ะ ครับผม โทษทีครับ ที่มาของชื่อมันคืออะไรนะ What did you say โอ้ย เกี๊ยวซ่าหางดง Yeah what did he ask me ที่มา มันก็ต้องไป เอา ได้ข่าวว่า ครับผม เกี๊ยวซ่าหางดงเนี่ยขึ้นชื่อว่าหมูสับไม่ละเอียดจริงป่ะครับ People like texture คนชอบรายละเอียด ต้องมีแบบ ไม่ต้องเป็นมือขวาหมักใจเลยมือขวา มือขวา ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ พูดไม่ได้เดี๋ยวมันดูไม่ขึง ช่วยถามคุณเกียวซ่าหน่อยครับว่าที่มาของชื่อเป็นอย่างไรครับ ต้องกระซิบด้วย ที่มาของเกี๊ยวซ่าเป็นไงบ้าง Oh yes of course
กระซิบภาษาอะไรมั้งกัน So the gyoza is like a dumpling, ไอ้อะ and I like to eat it a lot. It's very delicious, and I once killed a man by poisoning his gyoza. โหดด้วย ครับ ครับผม ครับเยลโล่สีเหลือง หรือเรา นี่มากูคาดหวังแล้วตับนี้มา คาดหวังแล้วตับนี้มาแล้ว นี้มาแล้ว แมงโก้ มะม่วง อีโต้ มีด ไม่ผิดตั้งแต่มะม่วง นี่ก็ตอบด้วยนะกลับมาที่เกี๊ยวซ่า คิดไม่ออกจะถามอะไรเขาแล้วภาษาอังกฤษไม่เก่งด้วยอ่ะรบกวนคุณทุเรียนสามมีน้ำถามเขาสักคำถาม Oh yeah, ได้ of ไหมครับ course. Okay. Okay, Okay. ma. Gyoza Hangdong. Is it right? Yes, yes, yes. Yeah, yeah. I'm pleased to meet you. Yes, you too. Yeah, yeah. I heard that you poisoned a man with gyoza. ใช่ผมเคย ผมเคยวางยาพิษในเกี๊ยวซ่าแล้วก็เอาไปให้คุณ พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกว่า แล้วผมเคยวางยาพิษเกี๊ยวซ่าแล้วก็เอาไปให้แบบศัตรูเขากินนะครับ ครับ แต่ว่าผมหยิบยาพิษสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นยาพิษอะแต่ว่ามันทำให้เขาท้องเสียแทนเขาไม่ตาย แล้วการที่ แล้วเขาก็กลับมาเล่นงาน อ่า ผม ด้วยการเอาเกี๊ยวซ่าปลาไม่รู้จะลงยังไงแล้ว เอาเกี๊ยวซ่าล่อนมาแทน เอาเกี๊ยวซ่าล่อนประมาณนี้ขอบคุณไบเบิลครับเอ้ยนักแสดงเขาได้อยู่นะ ได้อยู่อ่ะคาดหวังนะแต่ว่าชื่อเขายาวมากเลยคนเนี้ยข้าวไรซ์เบอร์รี่อกไก่บ้านหมอ บ้านหมอ บ้านหมอ ก็หรือบอกเลยว่าข้าวสไลเบอรี่อกไก่บ้านหมอมันยาวไปหน่อย เรียกผมสั้นๆว่าไรซ์เบอรี่อกไก่บ้านหมอแล้วกัน ตัดไปคำเดียวนะ ตัดไปคำเดียว ตัดคำว่าเข้าออกโอเค สั้นลงนิดนึงที่มาของชื่อคุณเป็นยังไงบ้างครับ ก็ที่มาคือตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบโดนบังคับครับ ก็เลยเติบโตมาด้วยความก้าวร้าว เวลากินข้าวก็กินข้าวสวยไม่ได้ กินได้แต่ไรซ์เบอร์รี่แถมโตมายังเป็นเกาอีก กินข้าวกล้องได้ป่ะพี่ อะไรนะ กินข้าวกล้องได้ป่ะ ครับ ผมจะเล่าภูมิหลังให้ผมฟัง สร้างคาแรคเตอร์อยู่สร้างคาแรคเตอร์อยู่โดนพอยชั่นจากเกี๊ยวซ่านะ คุณถามแบบนี้คุณมีปัญหากับผมหรือเปล่า คุณบอกว่าคุณกินได้แค่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไงก็กินข้าวอย่างอื่นได้ป่ะที่ไม่ใช่ข้าวสวย กินได้ครับแต่ผมไม่ถนัด แล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่มันมีประโยชน์ยังไงครับ ก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีวิตามินมากกว่าชนิดอื่นนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินกันนะครับ ก็ข้าวไลฟ์เบอรี่บ้านหมอ ไม่อยู่ในแกนคนขายข้าว โอเคประมือให้บิวครับคาดหวัง อันเนี้ยคาดหวังคนสุดท้ายเนี่ยแต่ก็ลืมแล้วเขาชื่อเลยนะเอาใหม่ คุณ อีกที เสียลูกอม อ๋อเสียลูกอมเสียลูกอม ไอ้น้องขยับได้น้อง เอาแล้วกูว่าก็จะสะกิดว่ามึงเจ้านายกูโปรดิวเซอร์รายการนะมันโปรดิวเซอร์รายการและนี่คือเสียลูกอมกาลสินธุ์ฮะ จริง ๆ แล้ว ยังไม่ได้ถามเลยแกล้ง โอเค เดี๋ยวเขาก็ไล่ขยับจุดออกไป ไม่ แบบ ก ไป ลัว เล่น เดี๋ยวโดนร้อนลูกอมอ่ะสวัสดีครับเสียครับ ดี ทำไมเสียถึงชื่อลูกอมอะฮะ ชอบสร้างความหวานให้ตัวเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนตะกี้หมั่นเคี้ยวมันมากเลยเพราะว่า มันบอกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีที่สุด แต่จริง ๆ แล้วข้าวเหนียวกาฬสินธุ์เนี่ยเด็ดกว่า แล้วข้าวเหนียวกาฬสินธุ์เกี่ยวอะไรกับลูกอมครับ ลองเอาลูกอมไปปั้นในข้าวเหนียวแล้วกินดูไหม อย่างนี้ก็กลายเป็นข้าวเหนียวที่หวาน ใช่ข้าวเหนียวหวาน อย่างนี้คุณจะขายตัดราคาผมหรือเปล่า MVP นี่คือสังคมดีๆสังคมดีๆที่พี่เราฟังกันดีๆ คือต้องบอกว่าเขาเป็นอลีกับคุณลูกเสียงโอ่ง อ๋อ เป็นอันนี้ชอบมากเลย MVP นี่คือ
คินพอสยี่ไม่ได้สู้กันระหว่างตระกูลเลยนะ ไม่คือ แข่งกันว่าข้าวใครดีกว่ากัน อยู่ดีๆ คือตะกี้คือคิดอย่างเดียว อยู่ดีๆ มันก็เผลอพูดออกมาหมด อะไรวะเนี่ย เสียเก็บมาเลยค่ะ ไม่น่าจะเหมาะสมให้ลูกน้องผมจัดการ เออ มีชายมองชายตามอง เสียคิดว่าเสียแข็งแรงที่สุดในบรรดามาเฟีย6 คนนี้หรือเปล่าฮะ ไม่ชอบเทียบกับคนกระจอก แรงนะ เขาเรากระจอกกว่า เมื่อกี้ก็ดูเสียงมาว่าอะไรวะเนี่ย ไปเวทุกผมเหรอ เนาะแล้วก็แบบตัดภาพไป เล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่าคนอื่น เอออ่ะประมาณนี้ปรบมือให้มาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอโทษโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับพี่เขาขยับจริงไหมนะนี่ ผมอยากมาอีกครับบอก เมื่อกี้อยากให้กล้องโปรดิวเซอร์ยืนอยู่อย่างเงี้ย จริง ใช่ป่ะสกิป เมื่อกี้แบบ นั่นเจ้านายแสดงวันนี้สนุกสนานมากแล้วก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมอ่ะลืม อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็นึกชื่ออะไรพวกนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้5 ทุ่มตรงนะฮะทางช่องวัน31รวมไปถึงเที่ยงคืนนะฮะที่ไอชีกับ Kin Posh The Series นะฮะสิ้นสุดการรอคอยแล้ววันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกับทั้ง 6 คนปรบมือให้ทั้ง 6 คนด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมถ้าชมอยู่นะครับ เก็บโมเมนต์และพูดคุยร่วมกันนะครับ #PopLifeX_KinPosh นะครับผมดีใจที่ได้คุยครับไม่น่าเชื่อว่า สนุกสัตว์เดิมบอก เอาจริงเราพูดคำหยาบออกรายการได้ยังไงแต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าสนุกสัตว์จริงๆ จริงๆดีใจมากเลยปรบมือให้ตัวเองทั้ง 6 คนเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่กับ Pop Life ครั้งหน้านะครับ ใครจะมานั่งเป็นแขกรับเชิญของเราต้องติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปชมกินพอชซีรีส์ของทั้ง 6 คนนี้ด้วยนะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 8 คนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Yeah